เป็นที่ที่เราเคยคุ้นเป็นที่ที่ทำอะไรได้ตามใจเป็นที่ที่แสนสบายเป็นที่ที่มีรักตลอดมาและเป็นที่ที่มีบางชีวิตอยู่ตรงนั้นบอกเราว่า